น้ำตาเปื้อนยิ้มพระนางโพสซึ้งวันพ่อที่ไร้คุณพ่ออยู่ข้างกายวันสำคัญ5ธันวาคมเวียนมาถึงอีกปีบางคนโชคดียังมีคุณพ่ออยู่เป็นร่มโพร่มใสแต่บางคนก็โชคร้ายที่พ่อมาด่วนจากไปไม่มีวันกลับไปดูเหล่าพระเอกนางเอกโพสซึ้งถึงพ่อในวันพ่อที่ไร้คุณพ่อข้างกายพูดเลยว่ายิ้มทั้งน้ำตาแน่นอนเริ่มแรกที่เบลล่ารานีแคมเปญหยิบรูปป๋ามาโพสต์พร้อมแคปชั่นสั้นๆแต่ซึ้งโดยเธอได้ระบุว่า Miss you my angel ต่อมาแซมมี่คาวเวลที่เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไปได้ไม่นานมานี้โดยเธอได้ระบุข้อความว่าคนบนฟ้าต่อกันที่กบสุวรรณันคงยิ่งที่เธอได้เสียพ่อไปนานแล้วและวันนี้เธอก็ได้คิดถึงพ่อและได้ระบุข้อความว่าพาคุณปู่คุณย่าไปทานข้าวค่ะไม่ค่อยได้เจอเลยกอดกันซะแน่นเลยคิดถึงคุณตาบนฟ้านะจ๊ะขอให้คุณพ่อทุกคนมีความสุขวันพ่อนะคะและสำหรับบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ได้โพสต์ถึงคุณพ่อมีแซวถึงความเซ็กซี่ด้วยแต่มองไปมองมาเหมือนพี่ชายบอยปกรณ์มากกว่าโดยบอยได้ระบุข้อความว่าไม่เข้าใจว่าทำไมป้าต้องเซ็กซี่ขนาดนี้คิดถึงจังพ่อฉันเองและสำหรับว่าที่คุณพ่อยังหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์ก็ยังคงคิดถึงป่าเดียชุมพรตลอดมาและวันนี้เจ้าตัวกลั้นน้ำตากลั้นความคิดถึงและได้โพสต์ถึงพ่อในวันที่ไร้พ่อว่าผมกราบขอบพระคุณป่าที่ให้กำเนิดให้ชีวิตให้ข้าวให้น้ำให้คำสั่งสอนให้เรียนหนังสือให้ที่หลับที่นอนเลี้ยงดูผมเป็นอย่างดีวันนี้ผมเป็นพ่อคนแล้วผมยิ่งตระหนักถึงพระคุณของป่ามากขึ้นทวีคูณบอกแม่จ๋ากับวีจิทุกวันว่าถ้าคุณปู่ยังมีชีวิตอยู่คงต้องเห่อเวจิหน้าดูขอพระคุณของป่าคุ้มครองหมาม้าผมแม่จ๋าวีจิและครอบครัวเราด้วยนะครับผมคิดถึงป๋านะครับผมรักไอ้หมาและปิดท้ายที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างโบแวนด้าที่ได้โพสต์คลิปลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องมะลิที่ไหว้พ่อปอส่งความคิดถึงไปให้คนบนฟ้าอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวคนนะคะรักทุกคนค่ะ